แต่ปี 1975 ถึง 1979 พรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาปกครองกัมพูชาอย่างโหดเหี้ยมทำให้เกิดการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ที่ฆ่าชีวิตประชากรไป1 ใน 4ของประเทศชาวกัมพูชาประมาณ1 ล้านคนถูกประหารชีวิตเนื่องจากต้องสงสัยว่าเป็นศัตรูทางการเมืองหรือเชื้อชาติของพวกเขารัฐมุ่งเป้าไปที่ชาวจามมุสลิมเวียดนามจีนไทยและลาวนอกเหนือจากการประหารชีวิตเหล่านี้ชาวกัมพูชากว่า1 ล้านคนเสียชีวิตจากความอดอยากโรคภัยไข้เจ็บหรือความเหนื่อยล้าจากการทำงานหนักเกินไประบอบการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี้ขึ้นสู่อำนาจท่ามกลางความวุ่นวายทางการเมืองหลายทศวรรษหลังสงครามโลกครั้งที่ 2กษัตริย์กัมพูชาพระบาทสมเด็จพระนโรดมสีหนุเจรจาเอกราชของกัมพูชาได้สำเร็จหลังถูกฝรั่งเศสปกครองเป็นอาณานิคมมาประมาณ90 ปีแต่นโยบายเข้มงวดของสีหนุทำให้เกิดความขัดแย้งกับประชาชนจำนวนมากโดยเฉพาะกบฏคอมมิวนิสต์ที่ซึ่งต่อต้านฝรั่งเศสมานานและตอนนี้หันมาโค่นล้มสีหนุสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนี้ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีกจากสงครามที่กำลังดุเดือดนอกพรมแดนกัมพูชาในเวียดนามกองทหารอเมริกันหลายล้านนายกำลังสนับสนุนเวียดนามใต้ที่ไม่ใช่คอมมิวนิสต์ในการสู้กับเวียดนามเหนือที่เป็นคอมมิวนิสต์ขณะที่สหรัฐเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากกัมพูชาสีหนุพยายามเป็นกลางแต่ในปี 1970 ท่านถูกโค่นล้มโดยนายกรัฐมนตรีของท่านผู้ซึ่งทำให้กองทหารอเมริกันทิ้งระเบิดในพื้นที่กัมพูชาในความพยายามที่จะต่อสู้กับนักรบเวียดนามเหนือการโจมตีเหล่านี้ฆ่าชีวิตพลเรือนกัมพูชาไปหลายพันคนเพื่อฟื้นอำนาจหลังถูกโค่นล้มสีหนุเป็นพันธมิตรกับศัตรูทางการเมืองของท่านพรรคคอมมิวนิสต์กัมพูชาหรือเรียกอีกชื่อว่าเขมรแดงนำโดยชาวกัมพูชาผู้ซึ่งใฝ่ฝันที่จะทำให้ชาติของตนเป็นสังคมของชาวนาที่ไร้ชนชั้นพวกเขาต่อต้านทุนนิยมและจักรวรรดินิยมตะวันตกและพยายามนำประเทศไปสู่ความพอเพียงแต่สำหรับประชาชนแล้วพวกเขาส่วนใหญ่เป็นตัวแทนของกองกำลังสู้รัฐบาลที่สนับสนุนอเมริกาด้วยความโกรธจากการทิ้งระเบิดของอเมริกาและได้รับการสนับสนุนให้สู้จากสีหนุชาวกัมพูชาหลายคนเข้าร่วมเขมรแดงท้ายที่สุดสงครามกลางเมืองก็ปะทุขึ้นกว่า 5 ปีของการต่อสู้ชาวกัมพูชามากกว่าครึ่งล้านคนเสียชีวิตในความขัดแย้งที่โหดร้ายนี้แต่ความรุนแรงไม่ได้จบแค่นั้นเมื่อกบฏเข้ายึดครองพนมเปญในเดือนเมษายนปี 1975 พอยึดเมืองหลวงได้เขมรแดงได้ประหารชีวิตใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลชุดที่แล้วสีหนุยังคงหมดอำนาจและถูกคุมขังอยู่ในวังและเขมรแดงเริ่มอพยพพลเมืองไปที่ชนบทผู้ที่เดินทางไม่ได้ก็ถูกทอดทิ้งทำให้ครอบครัวนับไม่ถ้วนถูกพลัดพรากในรัฐบาลชุดใหม่นี้พลเมืองทุกคนถูกริบทรัพย์สินของตนและใส่ชุดและตัดผมทรงเดียวกันทรัพย์สินส่วนตัวเงินและศาสนาเป็นสิ่งผิดกฎหมายรัฐบาลคาดหวังให้แรงงานเกษตรใหม่ผลิตข้าวได้ในปริมาณที่เป็นไปไม่ได้และผู้นำท้องถิ่นจะถูกฆ่าหากพวกเขาไม่ปฏิบัติตามคำพูดหลายคนให้ความสำคัญกับการทำตามคำสั่งจากเมืองหลวงมากกว่าเรื่องการเลี้ยงดูชาวนาการขาดอาหารทำงานหนักเกินไปและป่วยด้วยโรคมาลาเรียและภาวะทุพโภชนาการมีผู้เสียชีวิตหลายพันคนสมาชิกเขมรแดงบังคับใช้ระบบที่ไม่ปลอดภัยเมื่อแผนผลิตข้าวในอัตราที่คาดหวังล้มเหลวผู้นำเขมรแดงเริ่มหวาดระแวงพวกเขาเชื่อว่าศัตรูภายในพยายามทำลายการปฏิวัติและพวกเขาเริ่มจับกลุ่มและประหารใครก็ตามที่ถูกมองว่าเป็นภัยคุกคามความโหดร้ายนี้ดำเนินต่อไปเกือบ4 ปีท้ายที่สุดในปี 1979 กองทหารเวียดนามร่วมมือกับสมาชิกเขมรแดงที่เสียอำนาจเข้าควบคุมประเทศการเปลี่ยนแปลงการเมืองครั้งนี้ได้จุดชนวนให้เกิดสงครามกลางเมืองอีกครั้งซึ่งจะไม่สิ้นสุดจนถึงช่วงทศวรรษ 1990ในปีถัดมาไม่มีเส้นทางที่ง่ายสำหรับความยุติธรรมสำหรับเหยื่อและครอบครัวพวกเขาศาลสหประชาชาติกัมพูชาก่อตั้งขึ้นในปี 2003 แต่ศาลพิพากษาแค่เขมรแดงที่อยู่ในตำแหน่งผู้นำสูงสุดเท่านั้นสมาชิกเขมรแดงระดับล่างก็ปรากฏตัวในศาลเช่นกันแต่พวกเขาไม่ได้ถูกนำตัวขึ้นศาลพวกเขาให้การเป็นพยานและให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับระบบที่โหดร้ายที่ก่อให้เกิดอาชญากรรมของผู้บังคับบัญชาผู้กระทำความผิดเหล่านี้บางคนได้รับการยอมรับทางกฎหมายว่าตกเป็นเหยื่อเพราะพวกเขากลัวต่อชีวิตตนเองและก่อความรุนแรงเพื่อรักษาชีวิตตัวเองการรับรู้ต่อสมาชิกเขมรแดงในระดับล่างว่าเป็นเหยื่อมากกว่าผู้กระทำความผิดขยายออกไปนอกศาลเหมือนชาวกัมพูชาอื่นๆสมาชิกเขมรแดงส่วนใหญ่สูญเสียครอบครัวหิวโหยถูกริบบ้านและทรัพย์สินของตนเองและถูกทำงานหนักจนหมดแรงและความหวาดระแวงในหมู่ผู้นำเขมรแดงทำให้อัตราการประหารชีวิตสมาชิกเขมรแดง
สูงกว่าประชากรกัมพูชาส่วนใหญ่ส่งผลให้ชาวกัมพูชาจำนวนมากในปัจจุบันไม่ได้เห็นการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์เป็นเพียงการกระทำต่อชนกลุ่มน้อยแต่ยังเป็นความรุนแรงในวงกว้างที่ส่งผลกระทบต่อประชากรทั้งหมดในปี 2021 มีเพียง 3 คนเท่านั้นที่ได้รับโทษจำคุกเหยื่อหลายคนต้องการให้ศาลดำเนินการไต่สวนผู้นำเขมรแดงต่อไปอย่างไรก็ตามแบบสำรวจระดับชาติปี 2018 เปิดเผยว่าเหยื่อส่วนใหญ่รู้สึกว่าศาลมีส่วนทำให้เกิดความยุติธรรมจากโศกนาฏกรรมดังกล่าวมันง่ายที่จะทำให้ความขัดแย้งถูกเล่าออกมาอย่างราบเรียบไม่ซับซ้อนโดยการเลือกวาดกลุ่มหนึ่งเป็นผู้กดขี่และอีกกลุ่มหนึ่งเป็นผู้ถูกกดขี่แต่ชาวกัมพูชาหลายคนอาศัยอยู่กับความเป็นจริงที่ซับซ้อนกว่าทุกๆคนทนทุกข์แม้กระทั่งผู้ที่มีส่วนทำให้ผู้อื่นเป็นทุกข์การรับรู้นี้ไม่ได้เป็นข้ออ้างการกระทำรุนแรงใดๆแต่วิธีที่สังคมจดจำเหตุการณ์อันเลวร้ายมีบทบาทในการกำหนดว่าใครถูกมองว่าเป็นเหยื่อใครถูกมองว่าเป็นผู้กระทำความผิดและสังคมที่แตกสลายจะสามารถสร้างเส้นทางสู่อนาคตได้อย่างไรหากคุณชื่นชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์กดติดตามรับข่าวสารจากช่องนี้ได้เลยเพราะบทเรียนในวันวานจะช่วยให้เราสามารถรับมือกับความท้าทายในวันนี้ได้